เครื่องมือทางพุทธศาสนาที่เป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในชีวิตประจำวันสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้เราทุกคนต้องตัดสินใจวันละหลายครั้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆเช่นจะพูดหรือจะเงียบจะตอบโต้หรือจะอดทนไปจนถึงเรื่องใหญ่ในชีวิตเช่นการงานความสัมพันธ์การเงินหรืออนาคตของตนเองคำถามคือเราตัดสินใจด้วยอะไรด้วยอารมณ์ด้วยความกลัวหรือด้วยความเคยชินพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราเชื่อแบบงมงายแต่ให้เรามีเครื่องมือเพื่อใช้ตัดสินใจอย่างมีสติปัญญาและเมตตาวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือสำคัญเหล่านั้นที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับเครื่องมือที่ 1. สติหยุดก่อนตัดสินใจเครื่องมือแรกและสำคัญที่สุดคือสติพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสติเป็นทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายสติคืออะไรไม่ใช่การคิดเยอะแต่คือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะก่อนจะตัดสินใจใดๆถ้าเราขาดสติการตัดสินใจนั้นมักถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธความโลภความกลัวตัวอย่างง่ายๆมีคนพูดกระทบใจเราถ้าไม่มีสติเราตอบโต้ทันทีถ้ามีสติเรารู้ว่าตอนนี้โกรธเพียงแค่รู้ความโกรธจะอ่อนกำลังลงและการตัดสินใจจะเปลี่ยนไปทันทีสติคือปุ่มหยุดก่อนกดปุ่มตัดสินใจเครื่องมือที่ 2. โยนิโสมนสิการแปลว่าการคิดให้ถูกทางเมื่อมีสติแล้วเครื่องมือต่อไปคือโยนิโสมนสิการแปลว่าการคิดโดยแยบคายคิดให้ถึงเหตุและผลพระพุทธเจ้าไม่สอนให้คิดตามอารมณ์แต่สอนให้ถามคำถามที่ถูกต้องเช่นสิ่งนี้เกิดจากอะไรถ้าทำแบบนี้ผลจะเป็นอย่างไรผลระยะสั้นกับผลระยะยาวต่างกันอย่างไรเช่นเรากำลังจะตัดสินใจโกหกโยนิโสมนสิการจะช่วยให้เรามองเห็นว่าอาจรอดวันนี้แต่ความไม่ไว้วางใจจะตามมาในวันหน้าการคิดให้ถูกทางทำให้การตัดสินใจไม่หลงทางเครื่องมือที่ 3. กุศลหรืออกุศลเข็มทิศของใจพระพุทธเจ้ามอบเข็มทิศง่ายๆให้เรานั่นคือการแยกแยะว่าสิ่งใดเป็นกุศลและสิ่งใดเป็นอกุศลถามตนเองก่อนตัดสินใจว่าสิ่งนี้เพิ่มความโลภโกรธหลงหรือไม่หรือเพิ่มเมตตาความเข้าใจและปัญญาถ้าการตัดสินใจนั้นทำให้ใจเราหนักอึดอัดร้อนรุ่มมักเป็นอกุศลถ้าการตัดสินใจนั้นทำให้ใจโปร่งเบาและไม่เบียดเบียนนั่นคือกุศลใจที่สงบขึ้นคือสัญญาณว่าตัดสินใจถูกทางเครื่องมือที่ 4. ไตรลักษณ์มองความจริงของชีวิตหลายครั้งที่เราตัดสินใจผิดเพราะเราคาดหวังให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่พระพุทธเจ้าสอนความจริง3ประการเรียกว่าไตรลักษณ์ 1. ทุกสิ่งไม่เที่ยง 2. ทุกสิ่งทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ 3. ทุกสิ่งไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเมื่อเข้าใจสิ่งนี้เราจะตัดสินใจด้วยใจที่เบาลงไม่ยึดติดไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปปัญญาเรื่องไตรลักษณ์ทำให้เรากล้าตัดสินใจอย่างไม่ยึดติดเครื่องมือสุดท้ายคือเมตตาและกรุณาตัดสินใจโดยไม่ทำร้ายก่อนตัดสินใจลองถามว่าการตัดสินใจนี้เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่เราสามารถเลือกทางที่อ่อนโยนกว่านี้ได้ไหมเมตตาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือความกล้าหาญที่จะไม่ทำร้ายการตัดสินใจที่มีเมตตาจะไม่ทิ้งรอยแผลในใจสรุปและชวนปฏิบัติพระพุทธศาสนาไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปแต่ให้เครื่องมือแก่เราได้แก่ 1. สติ 2. โยนิโสมนสิการ 3. กุศลหรืออกุศล 4. ไตรลักษณ์ 5. เมตตาและกรุณาลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆในแต่ละวันไม่ต้องสมบูรณ์แค่รู้ตัวก่อนตัดสินใจชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างมั่นคงเพราะทุกการตัดสินใจที่มีสติคือก้าวเล็กๆที่พาเราเข้าใกล้ความพ้นทุกข์มากขึ้นขอให้ทุกท่านใช้เครื่องมือทางพุทธศาสนาเหล่านี้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตและพบกับความสงบที่แท้จริงครับ
สาธุ